เคยที่ยังที่ใจของเธอที่แห่งโลกที่ทำร้ายแต่ไม่ต้องทำอะไรที่ไม่ยอมไปที่เดินหัวใจสดใสและสวยงามแต่สิ่งที่ฉันเห็นจากเธอในวันนี้เธอบอกกันฉันคนที่รักกันมาจากคนอื่นก็เข้าใจใครทำใจเธอไม่เหมือนเดิมให้ฉันเชื่อว่าเธอรักฉันหมดหัวใจเธอบอกว่าเธอนั้นไม่มีใครใดจะให้เชื่อได้อย่างไรก็การเป็นเธอมันสู้เธอกับความหมายหัวใจสายตาที่เคยให้เลยก็เคยที่เป็นที่เดียวในใจของเธอแต่วันนี้ฉันไม่รู้เป็นที่เท่าไรบอกได้ไหมต้องทำอย่างไรที่จะย้อนไปไม่กลับไปที่เดิมที่เธอต้องการเหมือนวันเก่าหรือฉันนั้นก็ไม่ได้ที่ไหนให้ฉันเชื่อว่าฉันหมดหัวใจเธอบอกว่าเธอนั้นเองดูบอกว่าเธอไม่มีใครเชื่ออย่างไรก็การกระทำมันสุดใจความรักหัวใจสายตาที่เธอให้ได้ที่เดิมที่เดียวในใจของเธอแต่วันนี้ฉันไม่รู้เป็นที่เท่าไรบอกได้ไหมต้องทำอย่างไรที่จะย้อนไปไม่กลับไปที่เดิมที่เธอต้องการเมื่อวันเก่าที่ฉันรักกว่าเธอที่เดียวในใจของเธอแต่วันนี้ฉันไม่รู้เป็นที่เท่าไรบอกได้ไหมทำอย่างไรที่ไม่ย้อนไปที่เดิมในหัวใจมาฟังเสียงกับเสียงหน่อยสิเสียงดีแค่ไหนเอาพร้อมๆกันที่เดิมในหัวใจสวัสดีครับหนาแน่นมากวันนี้ปกติมังกี้คนเยอะขนาดนี้ไหมครับเยอะอยู่แล้วนะวันนี้แต่วันนี้สาวๆเยอะเป็นพิเศษนะครับที่ผมเห็นนะในหนุ่มๆคนไหนรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากวันนี้มีไหมเฮ้ยโช
ชคดีอ๋อมากับแฟนยกไม่ได้วันนี้ผมรู้สึกว่าพวกเราโชคดีมากนะครับที่ได้มาที่เชียงใหม่วันนี้นะครับไหนมีคนโสดบ้างไหมในนี้เห็นไหมวันนี้ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้วครับอีกไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ไม่มีอะไรนอกจากอยากจะอวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขวันวาเลนไทน์ถึงแม้ว่าเราจะโสดกันแต่วันนี้เราไม่เศร้าถูกป่ะเพราะว่าอะไรเพราะเราสวยเลือกได้ใช่ป่ะเควินไม่เข้าใจว่าผมพูดอะไรแต่ส่งให้ด้วยอ่ะอีกสักเพลงนะครับเพลงนี้ของเพื่อนๆวงตัวนี้นานเลยถูกไหม